เล่าปีไม่ใช่แม่ทัพที่ยิ่งใหญ่ที่สุดไม่ใช่นักวางกลยุทธ์ที่เก่งที่สุดเขาไม่ได้ชนะด้วยอาวุธไม่ได้ปกครองด้วยความกลัวแต่เขาทำให้คนยอมตายแทนได้ด้วยหัวใจในยุคที่ความแข็งกร้าวคืออำนาจเล่าปีกลับใช้ความอ่อนโยนเป็นอาวุธใช้ความเข้าใจคนเป็นเกราะและนี่ไม่ใช่นิยายแต่คือความจริงของจิตวิทยาผู้นำที่วันนี้คุณจะได้เข้าใจลึกลงไปว่าอะไรทำให้ชายผู้นี้เป็นมากกว่ากษัตริย์แต่เป็นผู้นำที่คนอยากเดินตามหัวข้อที่1เข้าใจคนมากกว่าควบคุมคนหัวใจของผู้นำที่แท้จริงจากเล่าปีในสามก๊กชายผู้ไม่มีอำนาจแต่มีหัวใจคนทั้งแผ่นดินในโลกที่เต็มไปด้วยเสียงดังของผู้สั่งเล่าปีคือเสียงเบาที่คนกลับอยากฟังมากที่สุดเขาไม่ได้เป็นผู้นำเพราะมีตำแหน่งเขาไม่ได้ครองเมืองเพราะมีทัพแต่เขามีอำนาจเพราะเข้าใจคนไม่ใช่เข้าใจในแบบที่นักการเมืองเข้าใจที่ทำเพื่อแลกคะแนนเสียงแต่เข้าใจในแบบที่เมื่ออีกฝ่ายเจ็บเขารู้สึกเมื่ออีกฝ่ายกลัวเขาสงบนิ่งและเมื่ออีกฝ่ายร้องไห้เขากล้าจะร้องไปด้วยเล่าปี่ไม่ใช่นักพูดคำพูดของเขาเรียบง่ายบางครั้งก็ไม่มีอะไรพิเศษแต่คนจำได้เพราะมันออกมาจากใจที่ไม่ได้คิดเอาชนะใครมันซื่อมันตรงและมันสัมผัสได้เขาไม่ตั้งตัวเองเป็นผู้นำเหนือใครแต่ตั้งตัวเป็นคนธรรมดาที่เดินร่วมทางกับคนอื่นและนั่นแหละคือผู้นำที่แท้จริงผู้นำที่คนอยากเดินตามแม้ไม่ได้สั่งเล่าปี่ไม่ใช่แม่ทัพที่มีสติปัญญาเหนือฟ้าเขาไม่ได้วางกลศึกได้เก่งเท่าขงเบ้งเขาไม่ได้กล้าตัดสินใจแบบเด็ดขาดเท่าโจโฉและเขาไม่ได้เยือกเย็นเป็นน้ำแข็งเหมือนซูมาอี้แต่เขาเข้าใจความเป็นมนุษย์ได้ลึกกว่าใครเขาไม่พูดถึงชัยชนะเขาพูดถึงความหวังความสูญเสียพูดถึงลูกเมียของทหารที่ตายพูดถึงคนแก่ที่หิวพูดในสิ่งที่ผู้นำคนอื่นมองว่าไร้ประโยชน์ในสนามรบแต่ความไร้ประโยชน์นั้นคือสิ่งที่คนจดจำเพราะมันทำให้พวกเขารู้ว่าตัวเองมีค่าท่ามกลางสงครามที่ทุกคนต้องการชัยชนะเล่าปี่กลับใช้ความเข้าใจเป็นกลยุทธ์ใช้ใจแทนดาบใช้การฟังแทนการสั่งและเปลี่ยนความอ่อนแอให้กลายเป็นพลังที่แข็งแรงกว่าอาวุธใดเขาไม่กลัวที่จะก้มลงรับความรู้สึกของลูกน้องไม่กลัวที่จะร้องไห้เมื่อเห็นสิ่งที่ไม่ควรเกิดขึ้นไม่กลัวแม้จะถูกมองว่าอ่อนแอเพราะเขารู้ว่าความเข้าใจคนไม่ได้ทำให้เราเล็กลงแต่ทำให้เราลึกขึ้นมีครั้งหนึ่งเล่าปี่เดินทางไปรับทหารที่บาดเจ็บกลับมาเองไม่ได้เพราะทหารคนนั้นสำคัญแต่เพราะเขารู้ว่าเขาเจ็บแค่เพียงหัวหน้าทัพเดินทางมาเองแบกเขากลับมาเองแม้เขาจะไร้ประโยชน์ในการศึกแต่คนทั้งกองทัพกลับจำเรื่องนี้ไปตลอดชีวิตมันคือการสื่อสารแบบที่ไม่มีคำพูดแต่มันส่งพลังได้มากกว่าคำปราศัยนับร้อยนับพันนี่ไม่ใช่แค่ความเมตตาแต่มันคือจิตวิทยาระดับสูงสุดเพราะเมื่อใครรู้สึกว่ามีคนมองเห็นเขาจะกลายเป็นคนที่อยากตอบแทนโดยไม่ต้องถูกสั่งเลยด้วยซ้ำในยุคที่คนสอนกันว่าต้องสั่งให้หนักต้องเด็ดขาดต้องไม่ใจอ่อนเล่าปี่พิสูจน์ว่าหัวใจก็สามารถชนะสงครามได้ไม่ใช่ทุกครั้งที่ต้องใช้ดาบบางครั้งการเข้าใจอีกฝ่ายให้มากพอก็สามารถหลอมรวมทั้งกองทัพให้เคลื่อนไปในทิศทางเดียวกันได้อย่างเงียบๆและผู้นำที่คนอยากเดินตามคือผู้นำที่ไม่ต้องออกคำสั่งแต่ทำให้คนอยากทำด้วยใจหัวข้อที่2ร้องไห้ไม่ใช่จุดอ่อนศาสตร์ของการเปิดเผยความเปราะบางในฐานะผู้นำถ้ามีผู้นำคนหนึ่งยืนต่อหน้าคุณด้วยสายตาแน่วแน่เยือกเย็นหนักแน่นคุณอาจจะรู้สึกเกรงใจเขาแต่ถ้ามีผู้นำอีกคนยืนต่อหน้าคุณในสภาพที่น้ำตาอยู่ในดวงตาคุณจะรู้สึกมากกว่านั้นคุณจะรู้สึกว่าเขาเป็นมนุษย์เหมือนคุณจริงๆเล่าปี่ไม่ได้ร้องไห้เพื่อสร้างภาพไม่ได้ร้องไห้เพื่อให้ใครเวทนาแต่เขากล้าร้องไห้เพราะเขาไม่กลัวที่จะรู้สึกในเชิงจิตวิทยาการเปิดเผยความเปราะบางหรือ vulnerability เป็นหนึ่งในรูปแบบของภาวะผู้นำที่ทรงพลังที่สุดเพราะมนุษย์ไม่ได้ต้องการคนที่เก่งที่สุดแต่มนุษย์ต้องการคนที่กล้าอยู่ข้างเราในวันที่เราอ่อนแอที่สุดเล่าปี่คือตัวอย่างของผู้นำที่สะท้อน vulnerability ได้อย่างตรงไปตรงมา
เขาแสดงอารมณ์ต่อหน้าผู้คนโดยไม่กลัวถูกมองว่าขาดความเข้มแข็งเขาร้องไห้ให้ทหารเขาร้องไห้ให้เพื่อนเขาร้องไห้แม้กับสิ่งที่ผู้คนมองว่าไม่คุ้มจะร้องแต่ด้วยการเปิดใจเช่นนั้นเองเขาจึงกลายเป็นแม่ทัพของหัวใจในขณะที่คนอื่นเป็นแค่แม่ทัพของกองทัพเราอาจมองว่าความเปราะบางคือจุดอ่อนแต่ความจริงตรงข้ามโดยสิ้นเชิงมันต้องใช้ความกล้าระดับสูงในการยืนอยู่ตรงหน้าใครสักคนแล้วยอมรับว่าฉันเจ็บมันต้องใช้ความมั่นคงภายในที่แท้จริงในการบอกว่าฉันไม่ใช่ผู้ชนะทุกครั้งเล่าปี่ไม่ได้พยายามจะชนะด้วยภาพลักษณ์แต่ชนะใจผู้คนด้วยความเป็นจริงที่ไม่เสแสร้งเขาร้องไห้แล้วก็ลุกขึ้นสู้เขาเสียใจแล้วก็เดินหน้าต่อและนั่นแหละที่ทำให้คนอยากสู้เพื่อเขาขณะที่แม่ทัพคนอื่นสั่งให้คนตายเล่าปี่กลับทำให้คนพร้อมตายแทนโดยไม่ต้องสั่งเพราะเขาทำให้พวกเขารู้ว่าแม้แต่ผู้นำก็จิบได้ฉันไม่ได้อยู่บนหอคอยฉันอยู่ข้างเธอและในโลกปัจจุบันผู้นำที่แท้ก็ยังเป็นแบบนั้นไม่ใช่คนที่ยิ้มเสมอแต่คือคนที่กล้าเปิดหน้าแท้ๆของตัวเองหัวข้อที่ 3 ความนุ่มนวลที่ทรงพลังศาสตร์ของผู้นำที่ไม่ตะโกนคุณเคยฟังใครพูดแล้วรู้สึกว่าต้องฟังให้จบแม้เขาจะไม่ได้พูดดังแม้เขาจะไม่ได้มีตำแหน่งใหญ่แม้เขาจะไม่พูดบ่อยนั่นคือพลังของความนิ่งและความนุ่มนวลและเล่าปี่มีสิ่งนั้นอยู่เต็มหัวใจในสามก๊กมีผู้นำหลายคนที่เก่งกว่าเขามีคนที่เสียงดังกว่าพูดจาคมกว่าแต่เสียงของเล่าปี่กลับอยู่ในใจคนได้นานกว่าเพราะมันไม่ใช่แค่เสียงแต่มันคือพลังใจเขาไม่ได้พูดเพื่อให้ชนะโต้วาทีแต่พูดเพราะเขาเชื่อในสิ่งที่พูดไม่ต้องพูดเยอะแต่ทุกคำคือความจริงไม่ต้องแสดงอำนาจเพราะความสงบนั้นผู้แทนอยู่แล้วในเชิงจิตวิทยาอำนาจที่ไม่ได้มาจากการข่มเราเรียกว่า resonant leadership คือภาวะผู้นำที่เกิดจากการสั่นสะเทือนทางอารมณ์ผู้นำแบบนี้ไม่ต้องส่งเสียงดังเพราะเขาสั่นสะเทือนใจคนด้วยความจริงใจและเล่าปี่คือผู้นำแบบนั้นเขานั่งฟังโดยไม่ขัดจังหวะเขานิ่งเวลาคนโกรธเขาไม่ตอบโต้อย่างรุนแรงเวลามีคนตั้งคำถามแต่เขาตอบด้วยความเข้าใจมากกว่าอารมณ์ลองคิดดูว่าในยุคที่ผู้คนตะโกนใส่กันเพื่อแย่งความสนใจคนที่นิ่งกลับเป็นคนที่ทำให้ทั้งห้องเงียบเล่าปี่ไม่แย่งพื้นที่แต่เขาทำให้คนอยากให้พื้นที่นั้นแก่เขาและนั่นแหละคือพลังอันแท้จริงของความนุ่มนวลเพราะเมื่อใครสักคนใจนิ่งพอเขาจะเป็นกระจกที่ทำให้คนอื่นสงบลงได้เพียงแค่ยืนอยู่ข้างๆเล่าปี่เข้าใจว่าอำนาจที่แท้จริงไม่ได้อยู่ในเสียงตะโกนแต่อยู่ในใจของผู้คนที่อยากฟังแม้เขาจะเงียบอยู่เขาไม่ใช่แค่แม่ทัพเขาคือผู้นำที่คนวางใจและในโลกปัจจุบันเราอาจมีผู้นำแบบเขามากกว่าที่เคยหัวข้อที่ 4 ศรัทธาไม่ใช่สิ่งซื้อได้แต่มันต้องถูกสร้างขึ้นจากภายในเล่าปี่ไม่เคยมีทรัพย์สินใหญ่โตไม่ได้มีปราสาททองหรืออำนาจเบื้องต้นที่มากมายเหมือนโจโฉเขาเริ่มต้นจากศูนย์บางครั้งแม้แต่รองเท้าก็แทบไม่มีใส่แต่เขากลับมีสิ่งหนึ่งที่แม่ทัพใหญ่หลายคนไม่มีนั่นคือศรัทธาศรัทธาไม่ใช่สิ่งที่เกิดจากคำพูดไม่ใช่สิ่งที่สั่งให้มีได้มันไม่สามารถแลกด้วยเงินหรือซื้อด้วยของขวัญในจิตวิทยาการนำเราเรียกสิ่งนี้ว่า authentic leadership คือผู้นำที่ใช้ชีวิตด้วยความเชื่อไม่ใช่แค่ใช้คำพูดเพื่อเรียกความสนใจเล่าปี่เชื่อในสิ่งที่เขาทำแม้บางครั้งมันจะไม่ทำให้เขาชนะเขาเลือกที่จะเสียเปรียบเพราะไม่อยากทรยศต่อหลักการเขาเลือกที่จะยอมถอยเพราะไม่อยากเหยียบหัวประชาชนเขาเลือกที่จะเดินทางไกลและลำบากเพราะไม่อยากทิ้งคนของเขาไว้เบื้องหลังศรัทธาจึงเกิดไม่ใช่เพราะเขาสั่งแต่เพราะเขาทำและทำซ้ำๆจนคนเชื่อได้ว่ามันไม่ใช่แค่ภาพลวงทหารของเขาอดข้าวร่วมกันชาวบ้านยอมลำบากเพื่อเขาขงเบงยอมก้มศีรษะให้แม่รู้ว่าเล่าปี่ไม่ใช่แม่ทัพที่เก่งที่สุดเพราะทุกคนศรัทธาว่าเล่าปี่จะไม่ทอดทิ้งพวกเขา
ในยุคที่ผู้นำหลายคนพยายามสร้างภาพเล่าปีกลับเป็นภาพสะท้อนของความเรียบง่ายที่มีพลังมากที่สุดเขาไม่ได้เปล่งวาจาอันสูงส่งแต่เปล่งความจริงใจออกมาแทนและมันจับใจคนในแบบที่ไม่มีสิ่งใดแทนได้ศรัทธาไม่ใช่กลยุทธ์การตลาดแต่มันคือผลของการใช้ชีวิตอย่างซื่อตรงจนคนอยากยืนข้างและผู้นำที่คนพร้อมฝากชีวิตไว้ให้ได้ไม่จำเป็นต้องเก่งกว่าทุกคนแต่ต้องซื่อสัตย์กับตัวเองในทุกย่างก้าวเล่าปี่ทำแบบนั้นตลอดชีวิตและแม้เขาจะล้มเหลวหลายครั้งแต่เขาไม่เคยล้มศรัทธาของใครหัวข้อที่ 5 มิตรภาพคือกลยุทธ์ระยะยาวของผู้นำที่แท้จริงใครว่าการเมืองไม่มีเพื่อนแท้ใครว่าผู้นำต้องเย็นชาต้องแยกแยะต้องเด็ดขาดตลอดเวลาเล่าปี่ไม่เคยเชื่อแบบนั้นเขาคือหนึ่งในไม่กี่คนที่กล้ายืนในสงครามโดยเอามิตรภาพเป็นกลยุทธ์ขณะที่แม่ทัพคนอื่นมองลูกน้องเป็นกำลังเล่าปี่มองลูกน้องเป็นพี่น้องเขาไม่ได้สร้างทีมเพื่อประโยชน์เฉพาะหน้าแต่สร้างครอบครัวของคนกล้าที่พร้อมตายแทนกันจิตวิทยาเรียกสิ่งนี้ว่า bonding leadership คือผู้นำที่ใช้ความสัมพันธ์เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวไม่ใช่อำนาจหรือผลตอบแทนเขามองขงเบงไม่ใช่แค่เป็นที่ปรึกษาแต่มองเป็นน้องชายที่เก่งที่ต้องปกป้องเขามองกวนอูและเตียวหุยไม่ใช่แค่นักรบแต่เป็นเพื่อนร่วมโชคชะตาที่ไม่ต้องทอดทิ้งเขาให้ความรักแบบไม่มีเงื่อนไขและได้รับความภักดีแบบที่ไม่ต้องร้องขอในโลกของความเป็นจริงไม่มีองค์กรไหนจะไปไกลได้ถ้าคนในไม่ผูกพันกันจริงๆไม่มีทีมไหนจะรอดพ้นวิกฤตถ้าคนไม่เห็นกันเป็นมากกว่าหน้าที่เล่าปี่สร้างทีมที่ทุกคนมองกันเป็นมนุษย์ก่อนจะมองกันเป็นตำแหน่งและนั่นทำให้เวลามีใครล้มอีกคนจะช่วยประคองเวลามีใครหลงอีกคนจะเตือนเวลามีใครสั่นคลอนอีกคนจะเป็นหลักให้เพราะพวกเขาไม่ได้ต่อสู้เพื่อเจ้ยเสียงของใครแต่ต่อสู้เพื่อคำว่าเราเล่าปี่เข้าใจสิ่งที่ผู้นำบางคนลืมว่าทุกกลยุทธ์จะไร้ค่าถ้าข้างกายไม่มีคนที่ไว้ใจได้และคนที่ไว้ใจได้ไม่ได้เกิดจากเงินหรือความกลัวแต่เกิดจากความจริงใจและการปฏิบัติต่อกันอย่างมนุษย์ถ้าคุณอยากเป็นผู้นำที่แท้คุณไม่ต้องมีคนเก่งที่สุดอยู่รอบตัวแต่ต้องมีคนที่รักและเชื่อว่าคุณจะไม่หักหลังเขาเล่าปี่ไม่ใช่ผู้นำที่มีทรัพยากรมากแต่เขามีหัวใจของคนรอบตัวและนั่นทำให้เขาไม่เคยเดินคนเดียวหัวข้อที่ 6 ยิ่งสูงยิ่งต้องอ่อนน้อมกลยุทธ์ของผู้นำที่ไม่หลงตนในโลกของสามก๊กมีแม่ทัพจำนวนมากที่ขึ้นสูงแล้วร่วงหล่นบางคนมีชัยเหนือศัตรูแต่แพ้ต่ออัตตาของตนเองแต่เล่าปี่กลับไม่เคยหลงในชัยชนะแม้มันมีอำนาจในมือก็ยังค้อมหัวให้คนที่เขาเคารพแม้ได้ขงเบงมาอยู่ใต้บังคับบัญชาก็ยังยอมเรียกตัวเองว่าพี่ที่ไม่เก่งนี่ไม่ใช่แค่ความถ่อมตนแต่มันคือกลยุทธ์ที่ลึกซึ้งในจิตวิทยาภาวะผู้นำเราเรียกสิ่งนี้ว่า humble authority คืออำนาจที่เกิดจากการลดตนไม่ใช่ยกตนเพราะคนที่อยู่สูงจริงๆไม่จำเป็นต้องแสดงให้คนเห็นแต่จะใช้ความอ่อนน้อมเป็นสะพานให้คนเดินเข้ามาใกล้เล่าปี่เข้าใจดีว่ายิ่งสูงยิ่งต้องลดช่องว่างยิ่งคนยกย่องยิ่งต้องเข้าถึงง่ายเพราะไม่มีใครอยากตามผู้นำที่หลงตนคนพร้อมจะเดินตามผู้นำที่ยังคงเป็นมนุษย์ไม่ว่าเขาจะสูงแค่ไหนและในชีวิตจริงของเรามักเคยพบคนที่เก่งมากแต่ไม่มีใครอยากร่วมงานด้วยและคนที่อ่อนน้อมกลับมีคนพร้อมยกมือให้โดยไม่ต้องร้องขอเล่าปี่ไม่ได้ชนะด้วยดาบหรือคำสั่งแต่ชนะด้วยการไม่เคยเห็นตัวเองใหญ่กว่าคนอื่นและผู้นำแบบนั้นจะไม่ร่วงหล่นเพราะเขาไม่เคยขึ้นไปบนหอคอยแห่งอัตตาเลยตั้งแต่ต้นหัวข้อที่ 7 เข้าใจคนก่อนเข้าใจศึกความสำเร็จของผู้นำเริ่มจากการอ่านหัวใจในสนามรบ
ศัตรูไม่ได้น่ากลัวเท่าใจคนที่อยู่ข้างเราเล่าปี่รู้ว่าก่อนจะชนะศึกต้องชนะใจคนในค่ายก่อนเขาใช้เวลาเงียบๆฟังความคิดทหารใช้สายตาอ่านสีหน้าคนรอบตัวและใช้ใจวิเคราะห์ว่าใครกำลังอ่อนล้าใครกำลังลังเลใครกำลังสั่นคลอนในจิตวิทยาเราเรียกสิ่งนี้ว่า emotional intelligence คือทักษะที่ผู้นำจำเป็นต้องมีมากกว่าคำสั่งคือความเข้าใจหัวใจของมนุษย์เล่าปี่ไม่ใช่แค่แม่ทัพเขาคือผู้นำที่รู้ว่าทุกคนในกองทัพคือลมหายใจของความสำเร็จเขาไม่สั่งให้วิ่งแต่เดินไปด้วยกันไม่เร่งให้รีบแต่ทำให้ทุกคนอยากไปถึงเป้าหมายด้วยตนเองคนที่เข้าใจใจคนจะรู้ว่าคำพูดบางคำฆ่าความหวังทั้งกองทัพและการฟังอย่างลึกฟื้นใจคนขึ้นมาใหม่ได้ทั้งเมืองในยุคนี้ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้นำทีมเล็กหรือแค่ผู้นำตัวเองสิ่งหนึ่งที่ต้องฝึกให้มากที่สุดคือการอ่านใจไม่ใช่เพื่อควบคุมแต่เพื่อเชื่อมโยงและเมื่อคุณเข้าใจหัวใจคนได้คุณไม่จำเป็นต้องชี้ทางเพราะคนจะเดินตามคุณเองโดยไม่ต้องบังคับเลยแม้แต่น้อยเล่าปี่อาจไม่ได้มีชื่อเสียงในฐานะแม่ทัพที่เก่งที่สุดแต่เขาคือผู้นำที่คนยอมตายให้โดยไม่ต้องออกคำสั่งเพราะเขานำด้วยหัวใจไม่ใช่อำนาจและในโลกทุกวันนี้ผู้นำที่คนอยากเดินตามไม่ใช่คนที่พูดเก่งที่สุดแต่คือคนที่เข้าใจหัวใจของมนุษย์ได้ลึกที่สุดฝากไว้ให้คิดเพราะบางครั้งผู้นำที่แท้อาจไม่ได้ยืนอยู่ข้างหน้าแต่ยืนอยู่ข้างเราในวันที่ใจเราอ่อนแรงที่สุด